สวัสดีครับวันนี้มีสินค้าที่น่าสนใจมาแนะนำนะครับก็คือเป็นกระดิ่งไร้สายก็ตัวนี้เนี่ยเป็นกระดิ่งไร้สายที่ตัวสวิตช์ไม่ต้องใส่ถ่านนะครับเรามาดูว่าในแพ็กเกจเนี่ยมีอะไรมั่งตัวนี้ก็คือตัวสวิตช์กระดิ่งนะครับสวิตช์กระดิ่งตัวนี้เนี่ยไม่ต้องใส่ถ่านนะครับก็จะมีตัวกระดิ่งนะครับตัวนี้ก็ใช้เสียบปลั๊ก220ให้โดยตรงเสียบลงไปอย่างนี้นะครับนี้เขาก็จะมีแป้นมาให้นะครับสำหรับในกรณีที่เรายึดน็อตแล้วเราก็เอาตัวกระดิ่งตัวสวิตช์ไปล็อกนะครับหรืออีกแบบหนึ่งก็คือว่าเราอาจจะใช้เป็นตัวแป้นกาว2 หน้านะครับแป้นกาว2 หน้าไปยึดกับกำแพงก็ได้กระดิ่งตัวนี้เนี่ยนะครับมีข้อดีก็คือว่าตัวสวิตช์ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่แล้วก็ตัวกระดิ่งกับตัวสวิตช์เนี่ยใช้การเรียนโค้ดนะครับในการเรียนรู้โค้ดของตัวกระดิ่งกับตัวสวิตช์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกระดิ่ง1 ตัวสามารถใช้กับสวิตช์2 ตัว3 ตัว4 ตัวก็ได้หรือสวิตช์1 ตัวจะคอนโทรลกระดิ่ง3 ตัว2 ตัว3 ตัว4 ตัวก็ได้นะครับในการใช้งานขั้นตอนแรกเราก็ต้องทำการแพร์ตัวระหว่างตัวกระดิ่งกับตัวสวิตช์ก่อนอันดับแรกเราก็กดปุ่มตัวนี้ค้างไว้นะครับโอเคไฟมันดับปุ๊บเราก็กดที่สวิตช์นะครับเพียงเท่านี้นะครับทีนี้ตัวกระดิ่งเนี่ยคุณสมบัติเด่นอีกประการหนึ่งก็คือว่ามันเป็นสวิตช์ที่ไม่ใช้แบตเตอรี่แล้วก็สามารถที่จะกดได้แม้กระทั่งอยู่ในน้ำนะครับลองทดลองให้ดูนะครับจุ่มน้ำลงไปนะครับอันนี้คือน้ำเข้าไปในตัวสวิตช์เลยนะครับกดดูนะครับนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าน้ำเข้าแล้วจะเสียหายนะครับมันสามารถใช้งานได้แต่ว่าไม่ได้ให้เอาไปแช่น้ำใช้งานตลอดเวลานะครับแล้วกระดิ่งตรงนี้เนี่ยยังสามารถเปลี่ยนเสียงได้ด้วยนะครับเราลองกดเปลี่ยนเสียงก็มีเสียงให้เลือกมากมายนะครับก็ขอจบการรีวิวตัวกระดิ่งไร้สายแบบไม่ต้องใช้แบตเตอรี่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ